ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งชื่อว่าครัวป้าเล็กอยู่ติดกับบ้านไม้เก่าๆของชายแก่คนหนึ่งป้าเล็กเป็นหญิงวัยกลางคนชอบเสียงดังพูดจาตรงๆชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านโมโหง่ายแล้วก็ไม่ค่อยยิ้มให้ใครง่ายๆโดยเฉพาะพวกหมาแมวข้างถนนเธอมักถือผ้าเช็ดมือในมือหนึ่งอีกมือถือกระบวยไว้สาดน้ำซุปไล่แล้วก็ใช้ปากไล่ไปไกลๆเลยนะอีหมาอย่ามาเล่นหน้าร้านฉันคือคำพูดที่ลูกค้าได้ยินจนชินทุกวันบ้านของป้าเล็กเป็นทั้งร้านค้าและร้านอาหารตามสั่งหน้าร้านมีโต๊ะไม้เก่าหลายตัวหลังร้านคือห้องครัวที่ควันตลบทุกเช้าเธอเปิดร้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเสียงกระทะกระทบตะหลิวดังก้องไปทั่วบางวันลูกค้าก็แน่นบางวันก็เงียบแต่ไม่ว่าวันไหนเสียงของป้าเล็กก็ดังอยู่เสมอป้าเล็กของฉันได้ยังเอารอก่อนสิจ๊ะตามคิวอย่าโวยวายป้าเล็กไม่ค่อยถูกกับใครในหมู่บ้านถ้าชอบบ่นชอบตำหนิจนบางคนหลีกเลี่ยงที่จะทักแกแต่แกก็ไม่สนคนพวกนี้ไม่พูดความจริงกันหรอกข้าพูดตรงที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่เธอคิดอยู่ในใจเธอใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับร้านและเสียงบ่นของตัวเองในยามค่ำเมื่อร้านปิดป้าเล็กมักยืนอยู่หน้าประตูมองถนนสายเล็กที่ค่อยๆมืดลงบางคืนเธอได้ยินเสียงเห่าหอนแผ่วๆจากบ้านข้างแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจหมาบ้าอะไรเห่าได้ตลอดเวลาเธอพูดกับตัวเองแล้วดึงประตูเหล็กลงเสียงดังทิ้งให้ทั้งตรอกกลับมาเงียบอีกครั้งเหมือนทุกคืนที่ผ่านมาที่ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลข้างร้านของป้าเล็กมีบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งเจ้าของคือชายแก่ชื่อลุงทองดีผมงอกขาวร่างผอมพูดน้อยและมักยิ้มบางๆเวลาคนเดินผ่านเขาอยู่กับสุนัขพันทางสีขาวปนน้ำตาลชื่อเจ้าทองขาวทั้งคู่ตัวติดกันจนชาวบ้านแถวนั้นพูดเล่นว่าเจอลุงไปไหนจะเจอเจ้าทองที่นั่นฮ่าฮ่าฮ่าทุกเช้าป้าเล็กจะเห็นลุงทองดีหาบถังน้ำเดินผ่านหน้าร้านข้างๆมีเจ้าทองขาวเดินตามต้อยๆและเธอมักทำปากเบะแกจะไปเลี้ยงหมาทำไมขี้หมากะเต็มบ้านเหม็นสกปรกแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นสายตาเธอก็แอบมองอยู่ทุกครั้งลุงทองดีเป็นคนใจเย็นไม่ค่อยพูดกับใครแต่กับเจ้าทองขาวเขาคุยได้ทั้งวันทองขาววันนี้จะกินปลาทูหรือปลาดุกดีฮึเสียงของชายแก่ฟังแล้วอบอุ่นอย่างแปลกสุนัขก็เห่าห้องเหมือนตอบก่อนจะนั่งเฝ้าเวลาเขาหุงข้าวแล้วกินด้วยกันตรงชานบ้านคนละจานแต่อาหารเหมือนกันเป็นเพื่อนแท้มากกว่าสัตว์เลี้ยงค่ำวันหนึ่งฝนตกพรำๆป้าเล็กกำลังเก็บโต๊ะเห็นลุงทองดีถือร่มเก่าๆเดินจูงเจ้าทองขาวกลับบ้านเธอมองภาพนั้นแล้วบ่นคนอะไรก็ไม่รู้รักหมายิ่งกว่าคนบ้าหรือเปล่าฮะรุ่งเช้าร้านครัวป้าเล็กเปิดตามปกติแต่บรรยากาศเปลี่ยนไปไม่มีเสียงกระดิ่งจักรยานของลุงทองดีผ่านหน้าร้านเงียบผิดปกติไม่เห็นเจ้าทองขาวด้วยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรป้าเล็กก็ทำอาหารต่อจนหัวค่ำป้าเล็กกลับมาจากตลาดสดชาวบ้านหลายคนเริ่มมุงกันหน้าบ้านลุงทองดีและมีเสียงกระซิบเบาๆพูดขึ้นยายเล็กแกไปไหนมารู้ไหมลุงทองดีแกเสียแล้วนะแกน่าจะนอนแล้วหลับไปด้วยวัยชราแล้วไม่ตื่นเลยเจ้าทองขาวมันเฝ้าร่างของลุงทองดีไม่ห่างเลยน่าสงสารมากป้าเล็กพูดขึ้นคนแก่ก็แบบนี้แหละไปตามอายุไขเธอพูดพลางเดินเข้าบ้านแต่ในใจกลับวูบวาบแปลกๆตั้งแต่นั้นมาบ้านลุงทองดีกลายเป็นบ้านร้างไม่มีเสียงคนเหลือเพียงเจ้าทองขาวที่นั่งเฝ้าประตูทุกวันเช้าเที่ยงค่ำไม่ยอมไปไหนบางคืนได้ยินเสียงมันเห่าหอนยาวเศร้าจนป้าเล็กต้องรีบเปิดประตูแล้วด่ามันว่ามาบ้าเอ้ยจะเห่าอะไรนักหนาคนมันตายไปแล้วเธอตะโกนใส่ความมืดแ
แต่พอเสียงเห่าหยุดลงจริงๆกลับรู้สึกว่าทั้งบ้านเงียบเกินไปหลังวันงานศพของลุงทองดีผ่านไปหมู่บ้านกลับเข้าสู่ความปกติแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเลยคือเจ้าทองขาวมันยังอยู่ที่บ้านหลังเดิมไม่ยอมไปไหนทุกเช้าป้าเล็กจะเห็นมันนั่งอยู่ตรงประตูบ้านของลุงทองดีหางตกดวงตามือมองไปที่รั้วหน้าบ้านเหมือนรอใครสักคนมันไม่เห่าไม่หอนแค่นั่งอยู่เงียบๆเหมือนรอเจ้าของกลับมาบางวันฝนตกมันก็หลบใต้ชายคาพอฝนหยุดก็กลับออกมายืนตรงจุดเดิมชาวบ้านบางคนสงสารเอาเศษข้าวมาให้บ้างแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เกิน2 ก้าวเพราะกลัวว่ามันจะกัดแต่ความจริงแล้วมันไม่เคยกัดใครเลยเพียงแต่นั่งนิ่งๆมองจานข้าวเปล่าๆด้วยสายตาเศร้าเหมือนรอให้ใครบางคนเป็นคนยื่นให้มันเหมือนแต่ก่อนป้าเล็กเห็นภาพนี้ทุกวันจากหน้าร้านเธอสายหน้าอย่างรำคาญเองจะเศร้าไปทำไมเจ้านายแกก็ตายไปแล้วไปที่อื่นสักทีเถอะไอ้หมาโง่พูดจบก็สะบัดหน้าเข้าครัวเสียงตะหลิวดังแกร่งๆแต่แม้จะพูดอย่างนั้นทุกครั้งที่เดินผ่านรั้วไม้เธอก็ยังเผลอเหลือบตามองมันเสมอเห็นมันนั่งอยู่ที่เดิมไม่ว่าแดดแรงหรือฝนตกบางคืนก่อนเธอจะปิดร้านจะได้ยินเสียงหอนเบาๆเสียงนั้นไม่ดังมากแต่ยาวและเศร้าเหมือนเสียงคนร้องไห้เงียบๆในความมืดคืนนั้นป้าเล็กนอนไม่หลับพลิกตัวไปมาอยู่ในมุ้งเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีสลับกับเสียงหอนแผ่วๆของเจ้าทองขาวที่ยังไม่หยุดเธอบ่นเบาๆจะหอนหาอะไรนักหนาคนมันไม่กลับมาแล้วโว้ยรุ่งเช้าป้าเล็กเปิดร้านตามปกติเห็นจานข้าวที่ชาวบ้านวางไว้ให้หมายังอยู่เหมือนเดิมข้าวแฉะเพราะฝนเมื่อคืนเจ้าทองขาวนั่งอยู่ใกล้ๆไม่ได้กินเลยแค่เฝ้าไว้เฉยๆเหมือนกำลังรอให้ลุงทองดีมาแบ่งให้มันอีกครั้งป้าเล็กยืนนิ่งมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจหมาอะไรไม่รู้ดื้อจริงๆแล้วหันกลับเข้าครัวเหมือนเดิมคืนนั้นฝนตกพรำๆป้าเล็กเพิ่งกลับจากตลาดในตัวเมืองรถ2 แถวเพิ่งจอดหน้าปากซอยเธอหิ้วถุงกับข้าว2 มือกลับบ้านอย่างรีบเร่งถนนมืดแสงไฟสลัวดูน่ากลัวพอถึงหน้าร้านตัวเองเธอรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามจึงหันควับไปมองไม่มีใครเธอขมวดคิ้วเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าวะยังไม่ทันได้คิดต่อเสียงฝีเท้าเร็วๆดังขึ้นจากด้านหลังก่อนที่ชายคนหนึ่งในเสื้อคลุมดำจะพุ่งเข้ามากระชากกระเป๋าอย่างแรงปล่อยนะอย่ามายุ่งกับของฉันป้าเล็กร้องสุดเสียงชายคนนั้นผลักเธอล้มลงกับพื้นทันใดนั้นเองเสียงเห่าดังลั่นขึ้นฮ่องฮ่องร่างสีขาวปนน้ำตาลพุ่งออกมาจากความมืดอย่างรวดเร็วเจ้าทองขาวกระโจนเข้ากัดขาโจรเต็มแรงจนชายคนนั้นร้องลั่นแล้วรีบสะบัดหนีสุดแรงวึ่งหายไปในตรอกซอกซอยในหมู่บ้านป้าเล็กนั่งหอบหัวใจเต้นแรงเธอเงยหน้ามองเจ้าทองขาวที่ยังยืนอยู่ตรงหน้าหอบหายใจแรงมันมองเธอด้วยสายตาเหมือนถามว่าไม่เป็นไรใช่ไหมแต่แทนที่ป้าจะพูดขอบคุณป้าเล็กกลับทำเสียงแข็งกลบความกลัวไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกไอ้หมาไปซะน้ำเสียงนั้นสั่นเล็กน้อยแต่เธอพยายามพูดให้มั่นคงเจ้าทองขาวนิ่งมันไม่เห่าไม่ขยับแค่มองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆถอยกลับไปที่บ้านร้างหลังเดิมที่เคยเต็มไปด้วยความสุขร่างของมันเปียกโชกแต่ยังคงเฝ้ามองป้าเล็กอยู่เงียบๆแววตาสีดำคู่นั้นมองมาอย่างสงบเหมือนไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนหมาอะไรก็ไม่รู้บ้าเหมือนเจ้านายมันเธอบ่นเบาๆแล้วเดินเข้าบ้านปิดประตูเสียงดังแล้วนอนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันต่อมาหลังจากป้าเล็กกำลังจะปิดร้านลมเย็นและท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีดาวไม่มีเสียงฝนมีเพียงเสียงใบไม้ไหวเบาๆป้าเล็กนั่งนับเงินในร้านเหมือนทุกคืนเตรียมจะปิดร้านกลับขึ้นบ้าน
เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากหน้าร้านอีกครั้งเสียงที่เธอจำได้ดีเสียงนั้นกลับมาอีกแล้วเธอยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงมือที่ถือถุงเงินเริ่มสั่นใครน่ะอย่ามาเล่นอะไรบ้าๆนะเธอตะโกนออกไปแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆทันใดนั้นเงาดำพุ่งออกมาจากมุมมืดชายคนเดิมนั่นเองเสื้อคลุมดำมือข้างหนึ่งถือมีดปลายแหลมแวววาวในแสงไฟส่งกระเป๋ามาเสียงเข้มดังขึ้นป้าเล็กชะงักจนพูดไม่ออกยังไม่ทันที่โจรจะพูดจบเสียงเห่าดังก้องฮงฮงเจ้าทองขาววิ่งพุ่งออกจากบ้านไม้ข้างร้านอย่างไม่ลังเลปากของมันกัดเข้าที่กลางลำตัวของชายคนนั้นจนล้มมีดในมือกระเด็นตกพื้นชายคนนั้นสะบัดลั่นไอ้หมาบ้าแล้วคว้าไม้แถวนั้นฟาดเต็มแรงเจ้าทองขาวร้องเสียงหลงแต่ยังไม่ยอมถอยมันพยายามขยับเข้าไปขวางระหว่างป้าเล็กกับคนร้ายทั้งที่ตัวเองบาดเจ็บหนักป้าเล็กตัวแข็งหัวใจเต้นแรงเธอเห็นภาพนั้นเหมือนทุกอย่างช้าลงพอแล้วหยุดนะเธอตะโกนสุดเสียงแต่โจรยังพยายามฟาดซ้ำเจ้าทองขาวกัดแขนอีกฝ่ายเต็มแรงจนชายคนนั้นร้องลั่นแล้ววิ่งหนีออกไปในความมืดทิ้งรอยเลือดไว้บนพื้นป้าเล็กสุดลงข้างหมามือสั่นเทาทองขาวเอ็งเป็นอะไรมากไหมวะเจ้าทองขาวหอบหายใจแรงเลือดซึมออกจากบาดแผลที่สีข้างมันพยายามขยับปากของมันมาแตะมือเธอเบาๆเหมือนจะบอกว่าเป็นอะไรมากไหมฉันมาช่วยป้าแล้วนะป้าเล็กนิ่งน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวเธอเสียงสั่นเจ้าหมาบ้าใครใช้ให้ช่วยข้าวะคำพูดนั้นสั่นจนแทบไม่เป็นคำเธอลุกขึ้นรีบวิ่งเข้าครัวหยิบผ้าขาวสะอาดกับน้ำอุ่นออกมาซับเลือดให้มันนิ่งไม่ขัดขืนแววตายังมองเธออย่างอ่อนโยนเหมือนเดิมอย่าตายนะเอ็งได้ยินไหมเธอตะโกนน้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของหญิงปากร้ายคนเดิมอีกต่อไปแต่เป็นเสียงของคนที่กำลังกลัวจะสูญเสียสิ่งที่รักไปอีกครั้งคืนนั้นป้าเล็กไม่นอนทั้งคืนเธอนั่งเฝ้ามันอยู่ในบ้านมือยังคอยเช็ดเลือดที่ซึมออกมาเบาๆทุกครั้งและป้าเล็กรู้สึกได้ว่าคืนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปเช้าวันนั้นป้าเล็กสะดุ้งตื่นจากเก้าอี้ไม้ที่นั่งเฝ้าอยู่ทั้งคืนมือที่เคยลูบหัวเจ้าทองขาวทั้งคืนสัมผัสได้ถึงบางสิ่งมันร้อนจัดกว่าปกติทองขาวเอ็งเป็นอะไรอีกวะเสียงเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อแตะตัวมันขนมันชื้นเหงื่อหายใจหอบแรงจนหน้าอกยุบขึ้นลงทีๆป้าเล็กลุกพรวดไม่ได้นะเว้ยเอ็งจะเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วรีบวิ่งไปคว้ากุญแจรถซาเล้งหยิบผ้าห่มผืนบางมาห่อร่างมันแน่นแล้วอุ้มขึ้นทางน้ำตาอดทนไว้นะเดี๋ยวฉันจะพาไปหาหมอเสียงเธอสั่นแต่แน่วแน่กำมือกับแฮนด์รถแน่นก่อนจะขี่ซาเล้งออกจากบ้านพอถึงคลินิกรักษาสัตว์เธอแทบวิ่งเข้าไปที่ห้องพักฟื้นหมอช่วยมันทีมันโดนทำร้ายเมื่อคืนเลือดไหลไม่หยุดเลยตัวร้อนด้วยสัตวแพทย์หนุ่มรีบมารับตัวไปเจ้าทองขาวถูกยกขึ้นเตียงหัวใจเต้นแผ่วเสียงเครื่องมือดังติดเบาๆป้าเล็กยืนนิ่งมือสั่นกำใช้เสื้อแน่นไม่นานหมอเดินออกมาช้าๆพร้อมบอกว่าสุนัขของป้าอาการค่อนข้างหนักครับมันเสียเลือดเยอะแผลลึกและมีไข้สูงตอนนี้เราฉีดยาให้แล้วแต่โอกาสรอดอาจแค่50-50ครับคำว่า50-50ทำให้ป้าเล็กเหมือนถูกฟาดเข้าที่หน้าเธอก้มมองเท้าตัวเองน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัวเธอพึมพำเบาๆเหมือนคุยกับใครสักคนข้าไม่เคยกลัวเสียอะไรมากกว่านี้มาก่อนเลยนะธงขาวหมอหันมามองอย่างเห็นใจอย่าเพิ่งหมดหวังครับป้ามันยังมีแรงใจดีมากมันยังมองหาป้าอยู่ตลอดป้าเล็กเดินเข้าไปใกล้เตียงมองเจ้าทองขาวที่นอนนิ่งบนผ้าขาวดวงตาปลือๆพยายามหันมาทางป้าเล็กก้มลงกระซิบข้างหูมันน้ำตาไหลอาบแก้มหายเร็วๆนะเจ้าหมาเดี๋ยวฉันมารับแกกลับบ้านไอ้เพื่อนยากและในวินาทีนั้นเองเธอเพิ่งรู้ว่า
สิ่งที่เธอเคยเรียกว่าหมาโง่คือหัวใจบริสุทธิ์ที่สุดที่เธอเคยพบมาเลยในชีวิตนี้ ตอนนี้ป้ากลับบ้านได้เลยนะครับ หมอบอกพร้อมยิ้มบางๆแต่ขอให้เจ้าทองขาวไว้เฝ้าดูอาการอีกสัก 2-3 วันนะครับมันยังอ่อนแรงอยู่ป้าเล็กพยักหน้าเธอเอามือลูบหัวมันเบาๆเดี๋ยวฉันจะกลับมาหาเองอีกนะลูกหายไวๆนะ เจ้าทองขาวกระดิกหางช้าๆดวงตาปรือๆมองตามร่างของเธอจนหลับลงพอกลับถึงบ้านป้าเล็กไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปร้านอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงบ่นเสียงด่ามีเพียงเสียงกระทะและเสียงถอนหายใจเธอล้างจานช้าๆเหมือนใจอยู่ที่อื่นกลางคืนเธอจุดธูปหน้าศาลพระภูมิพนมมือแน่นขอให้มันปลอดภัยด้วยเถอะเจ้าค่ะถ้ามันหายดีฉันจะถวายไข่ไก่100 ฟองเธอทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เช้าวันต่อมาเธอไปวัดใส่บาตรปล่อยนกปล่อยปลาทำทุกอย่างที่คิดว่าพอจะช่วยได้คนในหมู่บ้านมองอย่างแปลกใจป้าเล็กเนี่ยเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนยังไล่หมาอยู่เลยแต่เธอไม่ตอบเธอเพียงยิ้มบางๆแล้วหันไปพูดกับสิ่งที่มองไม่เห็นข้าขอส่งบุญให้มันขอให้เจ้าทองขาวปลอดภัยด้วยเถอะวันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าทุกเย็นเธอมองโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะรอเสียงโทรจากคลินิกจนกระทั่งวันหนึ่งเสียงเรียกเข้าดังขึ้นฮัลโหลป้าเล็กใช่ไหมครับเสียงหมอดังจากปลายสายจริงเหรอครับหมอเธอตอบเสียงสั่นเจ้าทองขาวฟื้นแล้วครับมันยืนเองได้แล้วมันมองหาป้าตลอดเลยป้าเล็กเงียบไปครู่หนึ่งก่อนน้ำตาจะไหลพรากเธอพูดเพียงเบาๆขอบใจนะคุณหมอขอบใจจริงๆวันรุ่งขึ้นเธอรีบขี่ซาเล้งไปคลินิกเหมือนคนใจร้อนทันทีที่ประตูเปิดเจ้าทองขาวก็เห่าเบาๆและกระดิกหางทั้งที่ยังมีผ้าพันแผลป้าเล็กย่อตัวลงกางแขนออกกอดเจ้าทองขาวทองขาวข้าคิดถึงเองมากรู้ไหมกลับบ้านกันเถอะบ้านของเราตั้งแต่นั้นมาร้านครัวป้าเล็กไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมุมหน้าร้านมีชามข้าวสำหรับหมาแมวจรจัดป้าเล็กทำไว้ทุกวันเธอไม่ไล่ไม่บ่นอีกเลยมีแต่เสียงหัวเราะกับเสียงเรียกเบาๆมากินข้าวสิลูกมากินด้วยกันเจ้ามาจากไหนหิวไหมเจ้าทองขาวนอนอยู่ตรงหน้าร้านทุกวันมันจะคอยต้อนรับลูกค้าบางวันเด็กๆมากอดมันบางวันมีคนเอาอาหารมาฝากบ้านของป้าเล็กที่เคยเงียบเหงากลับเต็มไปด้วยเสียงเห่าเสียงแมวร้องเสียงหัวเราะของคนใครจะคิดว่าป้าเล็กใจร้ายจะกลายเป็นป้าเล็กใจดีจากคนที่ไม่เคยรักอะไรเลยกลับกลายเป็นคนที่แบ่งปันความรักให้สิ่งมีชีวิตรอบตัววันหนึ่งป้าเล็กนั่งอยู่หน้าร้านมองเจ้าทองขาวที่กำลังนอนหลับข้างเท้าแสงแดดยามเย็นส่องผ่านช่องไม้เข้ามาเธอพูดเบาๆเหมือนบอกใครบางคนเอ็งรู้ไหมทองขาวข้าไม่รู้เลยว่าการที่เอ็งช่วยชีวิตข้าวันนั้นและข้าช่วยชีวิตเอ็งวันนั้นมันจะทำให้ข้าได้ชีวิตใหม่ลมพัดเบาๆใบไม้ไหวเสียงเห่าดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเห่าเดียวดายเหมือนก่อนมันคือเสียงเห่าที่เต็มไปด้วยความสุขของหัวใจและป้าเล็กผู้ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการได้มาแต่เริ่มจากวันที่เรายอมให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตเรา